กำไรสุทธิกระโดด 838%ตัวเลขระดับนี้เนี่ยปกติเรามักจะได้ยินแต่ในหุ้นเก่งกำไรใช่ไหมคะ ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกหุ้นที่ปั่นกระแสกันชั่วข้ามคืนอะไรแบบนั้น ใช่เลยค่ะ แต่วันนี้เรากำลังพูดถึงบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ระดับตำนานเลยนะคะ ที่แบบพอกางงบการเงินออกมาแล้วทำเอาคนทั้งตลาดต้องขยี้ตาเลยทีเดียว ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บทวิเคราะห์เชิงลึกของการเจาะลึกข้อมูลโดยทีมงานเราค่ะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมากางเอกสาร แล้วก็ถอดรหัสโครงสร้างธุรกิจของบริษัท HANA Micro Electronics จำกัดมหาชน หรือที่เราเรียกกันว่า HANA นะครับ ค่ะ คือก่อนที่เราจะลงลึกไปถึงไส้ในเนี่ย ทีมงานอยากชวนให้ทุกท่าน ลองตั้งคำถามเตือนสติแบบนี้กับตัวเองดูก่อนนะคะว่า ในวันที่ตลาดเคยกังวลกับภาวะอุปทานส่วนเกิน และผลขาดทุนจากธุรกิจชิปในอดีต หน้าตักการลงทุนของทุกท่าน ได้ทำความเข้าใจจุดเปลี่ยนของโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ผ่านพ้นจุดต่ำสุด และสร้างกำไรสุทธิเติบโตระเบิด 8 เท่าตัวไว้แล้วหรือยัง โอ้เป็นการเปิดฉากด้วยคำถามที่จี้ถูกจุดมากเลยครับ คือถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ย การเห็นตัวเลขกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 2 ของงบการเงิน ที่พุ่งขึ้นไปถึง 326 ล้านบาท หรือว่าโตแบบก้าวกระโดดร้อยละ 838.2 แบบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย หลายคนอาจจะปัดตะกอว่าเอ๊ะนี่เป็นแค่โชคช่วยหรือเปล่า ถูกต้องครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเพียงผลจากการที่ฐานกำไรปีก่อนมันต่ำเกินไปแค่นั้นเอง แต่ในมุมมองของการวิเคราะห์เชิงโครงสร้างเนี่ย เรามองว่านี่ไม่ใช่ความบังเกิดเลยนะครับ มันคือผลลัพธ์ของการรื้อและจัดระเบียบเครื่องยนต์กลไกภายในใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งแบบถ้าเราไม่เข้าใจว่าเขาซ่อมเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างไรเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสในการประเมินมูลค่ากิจการในยุคถัดไปอย่างน่าเสียดายเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่า ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มแกะรอยเครื่องยนต์ตัวนี้กันเลยค่ะ คือจริงอยู่ที่ไตรมาส 2 ปีก่อนเนี่ยฮาน่าเจอผลกระทบหนักจากการตั้งสำรองสินค้าคงคลังทำให้ฐานมันต่ำนะคะ ครับ แต่ว่าถ้าเราตัดสัญญาณรบกวนทางบัญชีออกไป แล้วไปดูที่กำไรปกติจากการดำเนินงาน หรือ normalized profit ซึ่งเป็นตัวที่สะท้อนเงินที่หามาได้จากหยาดเหงื่อแรงงานจริงๆเนี่ยตัวเลขก็ยังโตแต่278 ล้านบาทนะคะ ถือว่าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 84 แบบเทียบปีต่อปีเลยนะครับ ดันให้กำไรสุทธิสะสมครึ่งปีแรกทะลุ 429 ล้านบาทไปแล้ว ใช่ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทีมงานสงสัยคือทำไมนักวิเคราะห์หลายสำนัก ถึงพยายามเน้นย้ำให้เราไปดูยอดขายในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ แทนที่จะดูแค่สกุลเงินบาทคะมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ความลับมันอยู่ที่ภาพลวงตาของอัตราแลกเปลี่ยนครับ คือลองจินตนาการแบบนี้นะครับ สมมุติโรงงานผลิตชิปได้ 100 ชิ้นเท่าเดิมเป๊ะๆ แต่บังเอิญช่วงนั้นค่าเงินบาทอ่อนยวบ อ๋อพอแปลงรายได้กลับมาเป็นเงินบาท ตัวเลขมันก็จะดูพองโตสวยงามใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยปริมาณงานในโรงงานไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่ถ้าเราวัดด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เราจะเห็นปริมาณการผลิตหรือ manufacturing volumes ที่แท้จริงครับ ซึ่งในไตรมาส 2 เนี่ยรายได้ของ HANA แตะ165 ล้านดอลลาร์โตขึ้นร้อยละ 5 แบบเทียบปีต่อปี โตขึ้นด้วยปริมาณของจริงนะคะ ใช่ครับ แล้วก็โตต่อเนื่องร้อยละ 5 แบบไตรมาสต่อไตรมาสเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกด้วย ตัวเลขนี้แหละครับที่เป็นของจริง มันบอกเราว่ามีคำสั่งซื้อทางกายภาพวิ่งเข้าโรงงานจริงๆ เครื่องจักรทำงานหนักขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ฟูขึ้นเพราะว่าค่าเงินบาทช่วยครับ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอเครื่องจักรเดินเครื่องเต็มที่ สิ่งที่ตามมาก็คือการประหยัดต่อขนาดใช่ไหมคะ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ก็เลยขยับจากร้อยละ 9.4 ขึ้นมาเป็นร้อยละ 10.7 บวกกับการคุมค่าใช้จ่ายหลังบ้างอย่าง SG&A ได้อย่างเฉียบขาดด้วยครับ เหมือนกับว่าวัฏจักรของเซมิคอนดักเตอร์รอบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับสปริงที่ถูกกดทับจากภาวะสินค้าคงคลังล้นตลาดในช่วงที่ผ่านมา พอแรงกดทับมันหมดไปสปริงมันก็เลยดีดตัวกลับอย่างรุนแรงเลยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ สปริงตัวนี้ไม่ได้ดีดกลับแบบโชคช่วย แต่มันเกิดจากการปรับโครงสร้างภายในด้วยครับ ฟันเฟืองชิ้นสำคัญเลยก็คือสายการผลิตหลักอย่าง Semiconductor IC เดี๋ยวนะคะ ถ้าพูดถึง Semiconductor IC ที่โตขึ้นร้อยละ 16 แบบเทียบปีต่อปี
ตรงนี้ทีมงานขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้ฟังตั้งข้อสังเกตแย้งนิดนึงค่ะคือถ้าเราตามข่าวเศรษฐกิจโลกอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ทั่วโลกเนี่ยกำลังเผชิญภาวะชะลอตัวอย่างหนักเลยนะคะสงครามราคาก็ดุเดือดด้วยครับเข้าใจประเด็นนี้ครับแล้วทำไมความต้องการชิปของฮานาในกลุ่มนี้ถึงยังมีแรงผลักดันให้โรงงานที่อยุธยาแล้วก็เจียซิงกลับมาเร่งตัวได้ล่ะคะเป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับต้องอธิบายกลไกแบบนี้ก่อนคืออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแม้ภาพรวมยอดขายรถยนต์สำเร็จรูปอาจจะดูชะลอตัวในบางภูมิภาคนะครับแต่ว่าปริมาณชิปที่ใช้ต่อรถยนต์1คันเนี่ยมันกลับเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณครับอ๋อเพราะว่ารถยนต์ยุคใหม่1คันเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ติดล้อใช่ไหมคะถูกต้องครับมันต้องใช้ทั้งชิปสื่อสารชิปจัดการพลังงานแล้วก็พวกชิปควบคุมเซ็นเซอร์มหาศาลเลยนอกจากนี้ออเดอร์ของ Hanata ไม่ได้กระจุกตัวแค่ในกลุ่ม EV นะครับแต่ยังมีการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งในตลาดชิปสื่อสารที่ผ่านพ้นช่วงล้างสต็อกไปแล้วด้วยอ๋อแบบนี้นี่เองโรงงานที่อยุธยาก็เลยสามารถเร่งอัตราการใช้กำลังการผลิตหรือ capacity utilization จนถึงจุดคุ้มทุนและพลิกกลับมาทำกำไรได้อีกครั้งสินะคะใช่ครับและถ้าพูดถึงเรื่องกำลังการผลิตเนี่ยเราคงหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงฟันเฟืองที่เคยมีปัญหาที่สุดไม่ได้เลยนั่นคือบริษัทย่อย Power Master Semiconductor หรือ PMS ที่เกาหลีใต้ครับโหทีงานจำได้แม่นเลยค่ะว่าช่วงก่อนหน้านี้ PMS เนี่ยเหมือนเป็นหลุมดำดูดผลกำไรของบริษัทเลยนะคะต้องตั้งสำรองด้อยค่ากันเป็น100 ล้านจากปัญหาชิปซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC ล้นตลาดใช่ครับหนักหนาเอาการเลยช่วงนั้นแต่ว่าในงบล่าสุดเนี่ยรายงานระบุว่ายอดขาย PMS พุ่งกระฉูดถึง183แบบเทียบปีต่อปีมันเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นที่เกาหลีใต้คะเนี่ยไม่มีปาฏิหาริย์ครับมีแต่ความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาล้วนๆเลยต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าชิปซิลิคอนคาร์ไบด์เนี่ยมันเคยถูกมองว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการ EV เลยนะครับใช่ค่ะเพราะว่ามันทนความร้อนได้ดีเยี่ยมช่วยให้รถวิ่งได้ไกลขึ้นถูกครับแต่พอกระแส EV จีนชะลอตัวบวกกับกำลังการผลิตทั่วโลกมันพุ่งพรวดมันก็เลยเกิดภาวะอุปทานส่วนเกินหรือของล้นตลาดอย่างรุนแรงสิ่งที่ฮาน่าทำเนี่ยคือเขาไม่ได้ฝืนฟูรังดันผลิตต่อเพื่อรอวันตายนะครับแล้วเขาทำยังไงคะเขาสับสวิตช์เลยครับคือปรับเปลี่ยนเครื่องจักรในสายการผลิตให้กลับมาผลิตชิปซิลิคอนแบบดั้งเดิมซึ่งเป็นชิปที่ยังมีความต้องการกว้างขวางในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับเหมือนรู้ว่าขับรถซุปเปอร์คาร์ไปต่อไม่ได้เพราะถนนพังก็เลยรีบเปลี่ยนกลับมาขับรถกระบะเพื่อรับจ้างขนของหาเงินสดเข้าบริษัทก่อนใช่ไหมคะเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับปัจจุบันรายได้85%ของ PMS ก็มาจากชิปซิลิคอนดั้งเดิมตัวนี้แหละครับเป็นการหยุดเลือดที่ไหลรินได้ยังชาญฉลาดมากเลยถือว่าแก้เกมได้เร็วมากนะคะแล้วในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ล่ะคะคือสหรัฐอเมริกากำลังตั้งกำแพงภาษีสกัดสินค้าจากจีนอย่างหนักหน่วงซึ่งฮาน่าเองก็มีโรงงานอยู่ที่เจี้ยซิงประเทศจีนยอดขายฝั่งประกอบแผงวงจรที่จีนก็เห็นว่าหดตัวลง8%เขาจัดการกับพายุลูกนี้ยังไงคะนี่แหละครับคือความได้เปรียบของการมีโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานระดับโลกเมื่อมีกำแพงภาษีลูกค้าแบรนด์ใหญ่ๆเขาไม่ต้องการรับภาระต้นทุนตรงนี้หรอกครับฮาน่าจึงใช้โรงงานที่กัมพูชาเป็นกลไกซับแรงกระแทกเชิงภูมิรัฐศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบเลยอ๋อคือลูกค้าสามารถย้ายออเดอร์หนีจากจีนมาลงที่กัมพูชาได้ทันทีเลยใช่ไหมคะใช่เลยครับทำให้ยอดขายที่กัมพูชาเติบโตก้าวกระโดดถึง51%แบบเทียบปีต่อปีนอกจากนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการป้าย Made in USA อย่างเข้มงวดฮาน่าก็มีโรงงาน HTI ที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริการองรับอยู่แล้วครับซึ่งยอดขายกลุ่ม Micro Display และ RFID ที่นั่นก็พุ่งขึ้นกว่า52%ด้วยเช่นกันถือว่าการมีฐานการผลิตที่ยืดหยุ่นแบบนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขารอดพ้นจุดต่ำสุดมาได้จริงๆค่ะถูกต้องครับฟังดูแล้วเหมือนเขาอุดรอยรั่วของเรือได้หมดแล้วแถมยังปรับใบเรือรับลมใหม่ได้ด้วยนะครับใช่ค่ะพอธุรกิจหลักกลับมามีเสถียรภาพสิ่งที่น่าตกใจก็คือฮาน่าตอนนี้มีสถานะเงินสดสุทธิหรือ Net Cash อยู่ในมือมหาศาลกว่า 11,600 ล้านบาทคำถามที่ตามมาคือเขาจะเอาภูเขาเงินสดก้อนนี้ไปทำอะไรคะซึ่งเรื่องนี้ก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยครับนั่นคือพิมพ์เขียว S-Curve ตัวใหม่ที่มุ่งสู่โครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ผ่านการจับมือกับบริษัทโฟโนนิกระดับโลกครับงั้นขออนุญาตถามแทนผู้ฟังแบบตรงๆเลยนะคะ
ยุคนี้บริษัทไหนๆก็แปะป้ายคำว่า AI ลงไปในรายงานเพื่อเรียกเรตติ้งกันทั้งนั้นนวัตกรรมระบายความร้อนที่ว่าเนี้ยมันคือของจริงหรือแค่การรับจ้างประกอบพัดลมระบายอากาศทั่วไปคะเนี่ยเป็นความกังขาที่ถูกต้องเลยครับ ในฐานะนักลงทุนเราต้องแยกให้ออกระหว่างคำโฆษณากับเทคโนโลยีจริง สิ่งที่ฮานาทำกับ Phononics เนี่ยไม่ใช่พัดลมหมุนๆ หรือท่อน้ำหล่อเย็นแบบในคอมพิวเตอร์เกมมิ่งทั่วไปนะครับ แล้วมันคืออะไรคะ เขากำลังผลิตอุปกรณ์ Solid State Cooling หรือ TEC devices ครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ชิปประมวลผล AI ใน Data Center ทุกวันนี้เนี่ยมันทำงานเร็วและแรงมากจนเกิดความร้อนมหาศาล การใช้ของเหลวระบายความร้อน มันมีความเสี่ยงที่น้ำจะรั่วและทำให้อุปกรณ์พังทั้งระบบได้ อ๋อ เหมือนการสร้างหม้อน้ำสมรรถนะสูงให้กับซูเปอร์คาร์เลยนะคะ เพราะชิป AI ตอนนี้วิ่งเร็วและร้อนจัดมาก ใครคุมความร้อนได้ คนนั้นคุมเกม ใช่ครับ เทคโนโลยีของ Phononics ใช้หลักการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า Peltier Effect คือแบบไม่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวเลย แค่ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป วัสดุฝั่งหนึ่งจะเย็นเฉียบจนเป็นน้ำแข็ง ในขณะที่อีกฝั่งจะดึงความร้อนออกมา มันเหมือนการจับ Air Conditioner ระดับไมโครสโคปไปแปะติดไว้บนชิป AI แบบจุดต่อจุดเลยครับ โอ้โห ไม่ใช่ท่อน้ำ ไม่ใช่พัดลม แต่เป็นการใช้กระแสไฟฟ้าบังคับให้สสารดูดความร้อนออกไปโดยตรงเลย แล้วการจะผลิตชิ้นส่วนที่ซับซ้อนระดับไมโครแบบนี้ได้เนี่ย แปลว่าโรงงานต้องมีเทคโนโลยีขั้นสูงมากใช่ไหมคะ ถูกต้องที่สุดครับ มันต้องใช้กระบวนการผลิตบอร์ดความหนาแน่นสูง หรือ High Density PCBA ซึ่งความเชี่ยวชาญตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ฮานาไม่ได้หยุดแค่เรื่องระบบระบายความร้อน แต่ยังก้าวไปถึงการรับว่าจ้างผลิตชิ้นส่วนสำหรับเครื่องทดสอบ 1.6T Optical Transceiver ด้วย ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องทดสอบนี้มันก็คืออุปกรณ์ส่งผ่านข้อมูลแสงความเร็วทะลุขีดจำกัด ที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดในโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐาน AI Data Center ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ผู้บริหารตั้งเป้าเลยว่า ภายในอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วนรายได้จากกลุ่มนวัตกรรมขั้นสูงพวกนี้จะต้องขยับขึ้นไปกินพื้นที่10-13%ของรายได้รวมทั้งหมดเลยครับ จากผู้รับจ้างประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปกำลังจะอัปเกรดตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบนิเวศของขุมพลัง AI ระดับโลกถ้างั้นก็ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่บรรดาสถาบันการเงินและโบรกเกอร์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Globex, InnovestX, Maybank Financial, Cyrus, DBS หรือหยวนต้าต่างภาคกันรื้อโมเดลประเมินมูลค่ากันใหม่หมดเลย หรือที่ศัพท์การเงินเราเรียกว่า re-rating นั่นแหละครับ จากเอกสารที่เรามีเนี่ยสถาบันเหล่านี้ประเมินกรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงมูลค่าสะสมไว้ในระนาบ 42.80 บาท ไปจนถึง 53.50 บาทเลยทีเดียว โห แล้วเงินสด 11,600 ล้านบาทที่เราคุยกันเมื่อครู่เนี้ยคงจะถูกนำมาใช้เป็นกระสุนลงทุน ขยายโรงงานระดับพันกว่าล้านได้อย่างสบายๆ โดยไม่ต้องวิ่งไปกู้ธนาคารให้เสียดอกเบี้ยเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ การมีสภาพคล่องแบบนี้เนี่ยทำให้เขาสามารถลงทุนล่วงหน้าเพื่อคว้าโอกาสในเทคโนโลยีใหม่ได้ทันที และเมื่อเรานำภาพการเติบโตระดับโลกนี้ไปเทียบกับค่า PEG หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรเทียบกับการเติบโต จะพบว่าฮานายังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของบริษัทลักษณะเดียวกันในอุตสาหกรรมครับ ซึ่งมันก็บ่งชี้ว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้ให้มูลค่ากับแผนงาน AI นี้อย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ฟังดูน่าตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าเราในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่เน้นการรักษาเงินต้นเป็นหลัก จะมีความรู้เรื่องปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียวคงไม่พอ เราต้องคุยกันเรื่องกลยุทธ์ทางเทคนิคเพื่อวางแผนรับมือด้วย ขออนุญาตถามแบบไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคซับซ้อนนะคะ เวลาที่เราบอกว่าต้องหาแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนฐานราคาปลอดภัย หรือการใช้ margin of safety ในทางปฏิบัติจริงๆสำหรับคนที่ไม่ได้นั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลา มันแปลว่าอะไรคะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ สมมติว่ามีข่าวใหญ่ออกมาว่าบริษัทจับมือกับยักษ์ใหญ่ AI ราคาหุ้นมักจะพุ่งพรวดพราดขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ ซึ่งบริเวณนั้นแหละที่เราเรียกว่าแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบน มันคือโซนที่ความโลภของตลาดได้รวมเอาข่าวดีล่วงหน้าไปหมดแล้ว เข้าใจค่ะ แล้วเราควรทำยังไงคะ กลยุทธ์การรักษาเงินต้นคือ เราต้องไม่กระโดดเข้าไปเป็นเหยื่อของความตื่นตระหนกตกขบวนครับ เราต้องปล่อยให้ฝุ่นตลบจนจบ รอดูจังหวะที่ปริมาณการซื้อขายเริ่มแห้ง คนเริ่มหันไปสนใจเรื่องอื่น และราคาหุ้นปรับฐานลงมาพักตัวครับ อ๋อ โซนพักตัวนี้ก็คือฐานราคาปลอดภัยที่เราสามารถใช้ภูเขาเงินสดของบริษัท มาเป็นเบาะรองรับ หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ให้กับหน้าตักของเราได้ หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแทรกซ้อนใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ไม่วิ่งไล่ราคาเมื่อมันเกินมูลค่าพื้นฐาน ซื้อในวันที่คนเลิกเห่อ
และใช้ความแข็งแกร่งของงบดุลบริษัทเป็นเกราะคุ้มกันความเสี่ยง นี่คือแก่นแท้ของการลงทุนที่ยั่งยืนจริงๆครับ เป็นหลักการคุมหน้าตักที่สำคัญมากจริงๆค่ะ เอาละค่ะ จากการชำแหละงบการเงินเจาะลึกเทคโนโลยีระบายความร้อน ไปจนถึงการวางกลยุทธ์ทางเทคนิคทั้งหมดนี้ คือความมุ่งมั่นที่ทีมงานอยากส่งมอบให้ผู้ฟังค่ะ และตรงนี้เองนะครับ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติ จากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรอง และ cross check ข้อมูลสถิติ ตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถามเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ ใช่ค่ะ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ทีมงานอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามยั่วความคิด ให้ทุกท่านได้นำไปทบทวนและตกผลึกกันต่อค่ะ หลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และการขยายลายเทคโนโลยี AI ของ HANA ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์โลก และการกระจายความเสี่ยงย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีน จะเป็นความท้าทายที่กดดันต้นทุน หรือเป็นโอกาสทองครั้งใหญ่สำหรับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในภูมิภาคอาเซียนในทศวรรษหน้า ลองคอมเมนต์แบ่งปันมุมมองเชิงกลยุทธ์กันไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งและส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่ของเศรษฐกิจภูมิภาคเราอย่างมากเลยทีเดียวครับท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีวินัย และรักษาเงินต้นอย่างเคร่งครัดนะครับ วันนี้ทีมงานต้องขออนุญาตลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการจัดสรรเงินลงทุน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ